นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งอาการ Reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับอาการฮันซีรีส์เรื่อง 23.5 องศากิโลเอียงนะครับผมก็ EP ที่ 5 แล้วนะครับ EP นี้ EP ที่แล้วเขาเหมือนจะบอกความจริงเนาะแต่คิดว่าคงไม่ได้บอกหรอกเพราะดูจากตัวอย่างแล้วเหมือนจะยังไม่ได้บอกนะครับผมเนี่ยคงต้องหาโมเมนต์อื่นในการที่จะบอกความจริงว่าเอิร์ธกับองศาคือคนเดียวกันนะฮะแล้วก็บอกความจริงขึ้นมาแล้วจะเป็นอย่างไร EP นี้อาจจะบอกความจริงแล้วก็ได้นะฮะแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นจุดแตกหักหรือเป็นจุดที่ turning point ของตัวละครหรือเปล่าว่าตัวละครเมื่อรู้ความจริงขึ้นมาตัวละครอย่างซันจะทำยังไงนะฮะวัน EP ก่อนก็มีคนแซวนะว่าซันเนาะชื่อซันพระอาทิตย์ทำไมเกิดวันศุกร์ก็บอกแล้วไงครับว่าเขาเขียนบทเพื่อให้มันคล้องกับวันตามโหราศาสตร์ที่เขาดูกันนะฮะว่ามันเชื่อมถึงกันว่าคนวันอังคารกับคนวันเสาร์เขาอยู่ด้วยคนวันอังคารกับคนวันศุกร์เขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอะจริงๆอังคารกับศุกร์อะมันก็ไม่ใช่เป็นเลขที่คู่กันนะฮะผมว่าอังคารกับศุกร์มันจริงๆทางโหราศาสตร์มันก็ไม่เป็นเลขที่แมทช์กันขนาดนั้นเพราะว่าอังคารเนี่ยกับศุกร์เนี่ยเขาน่าจะใช้ในนัยยะของความที่ว่าผู้ชายมาจากดาวอังคารผู้หญิงมาจากดาวศุกร์มากกว่าแล้วมาเจอกันบนโลกเนาะเหมือนMars Men from Mars นะครับผม Women from Venus นะครับเขาอาจจะเล่นอะไรแบบนั้นทำให้รู้สึกว่ามันเป็นคำเป็นว่าคนที่เกิดวันอังคารคนวันศุกร์นั้นแมทช์กันก็เลยต้องให้ตัวละครตัวหนึ่งเกิดวันอังคารตัวละครตัวหนึ่งเกิดวันศุกร์แต่จริงๆแล้วในบริบทของโหราศาสตร์อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะครับผมจริงๆก็อันนี้ศึกษาโหราศาสตร์มาดูดวงด้วยนะครับผมมันก็อาจจะบอกไม่ใช่แบบนั้นจริงๆก็ได้เพราะฉะนั้นก็มีคนมาแซวขำๆในคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะครับผมก็อันนี้ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันว่าจริงๆแล้วเราเชื่อว่าเขาคงแต่งมาเพื่อให้มันเหมาะกับในตัวบริบทเฉยๆโอเคไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันต่อดีกว่ากับ EP ที่ 5 นะครับผมส่วนวันนี้ถ้าเสียงมีหายขึ้นจมูกบ้างก็ขอโทษด้วยตอนนี้เป็นหวัดอยู่นะครับเพิ่งหายจากโควิดมาแต่เสียงมันเหมือนแบบยังกลับมาไม่ 100% โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผมกับ EP ที่ 5 ก่อนอื่นขอบคุณก่อนทาง GMTV แล้วก็ทาง Netflix ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปเลยครับกับ 23.5 องศากิโลเอียง EP ที่ 5 ครับไปเลยกิจกรรมดูดวงโดยชมรมดาราศาสตร์น้องสองคนจะต้องรับหน้าที่เป็นแม่หมอพยากรณ์ในวันชมรมเพื่อชมรมดาราศาสตร์ของพวกเราไฟติ้งนะการยืมพลังจากดวงดาวมาทำนายดวงชะตาจะต้องแลกด้วยพลังวิญญาณของตัวเองสมมุติว่าเราชอบคนคนหนึ่งมีโอกาสไหมที่เขาจะชอบเราต่อ
ชอบสิ คนคนนั้นต้องชอบซันมากแน่ๆจักรวาลที่ไม่ต้องพึ่งคำทำนายจากดวงดาว จักรวาลที่เรารู้ หัวใจของตัวเราเอง องศาให้เราเหรอ ซัน เรา เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะพอดีว่า ฉันว่า พี่ไรเดอร์เขาฝากมาอีกที เหรอ อืม ขอบคุณนะ อืม ก็คิดว่าเป็น ไม่เป็นไร แน่เลยเพราะไรเดอร์ฝากมา สุดท้าย ก็ปอดแหกซะงั้น อุ๊ย เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องชมรมก่อนนะ พอดีว่าเรายังไม่ได้เก็บของมาไปกันนะ ทำไมหนูต้องรีบตอบอะลูกหนูก็ไปตอบทีหลังก็ได้ เอิร์ธส่งดอกไม้มาให้เราเหรอ เอิร์ธทำได้ไงอ่ะ ใช่ เราส่งให้เอง เนียนไปอีก ซันชอบไหม ก็ ชอบนะ ถ้าอยู่ใกล้ขนาด ดีจั นี้ ง ยังโกหกเนี่ย เป็นซันก็โกรธนะ ซันชอบ เราก็ดีใจ แต่ก็จริงที่โลกก็ต้องคู่กับพระอาทิตย์ ไม่ใช่แกว่าองศา แล้วหนูไม่ใช่โลกเหรอจะองศาลูก ของขวัญ อีพีนี้เขาจะนัดเจอเอิร์ธใช่ไหมแล้วเอิร์ธไม่ ให้พ มา วกหนูขอเข้าชมรมเถอะนะ หนูอ่ะโคตรชอบชมรมพี่เลย จริง รับพวกหนูเถอะนะพี่นะ พี่เอเลียน ไปคุยกับหัวหน้าชมรมสิโถพี่เอเล่นก็พูดให้หน่อยสินะ คุยกันก่อนดิ ตอบหน่อย นะ กูอาจจะล้างอาถรรพ์ด้วยการชนะชมรมไอ้ต้นก็ได้ หนูน่ะทำไมชมรมมึงคนเยอะจังวะ รับพวกหนูเข้าชมรมเถอะนะคะ พี่เอเลียน พี่เอเล่นก็ชอบพูดให้หน่อยสินะ จะไปไหนอ่ะ เฮ้ย น้องๆ หยุดเดี๋ยวนี้เลย ไปลุมพี่เขาแบบนั้นได้ไงอ่ะ ถ้าน้องอยากจะย้ายชมรมอ่ะ ต้องรอเทอมหน้านะ ไว้เทอมหน้าค่อยมาสมัครนะน้อง เอลินเป็นไรไหม เอเลี่ยนไม่จำเป็นต้องคุยกับมนุษย์ เอลินเดี๋ยวก่อน ที่จริงมันน่าจะเป็นเหมือนกับโลกทางอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ มีคนอธิบายอยู่ฮะ ฉันรู้จักกับเอลินมาตั้งแต่มอต้นแล้วใช่ปะ ใช่ค่ะ รู้จักกับเอลินตั้งแต่ม.1 แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้สนิทกันนะคะ แล้วเอลินมันเป็นแบบนี้มานานแล้วใช่ไหม พี่อัลฟาหมายถึง เพราะเรื่องที่มันไม่มีเพื่อน ไม่คุยกับใคร ไม่สนใจใคร แล้วก็ เรื่องที่มันโดนล้อเป็นเอเลี่ยนด้วยอะ อืม เอลินเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นอะค่ะ เอลินเป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยคุยกับใคร แล้วก็สนใจพวกเรื่องอวกาศ UFO เอเลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็เลยมองว่าเอลินแปลก แล้วก็เริ่มเรียกเอลินว่าเอเลี่ยน หลังจากนั้นเอลินก็ออกห่างจากทุกคนหนักกว่าเดิม พอได้ยินแบบนี้แล้วกูไม่งโคตรรู้สึกผิดเลยว่ะ กูรู้เลยว่าน้องกูมันเนิร์ดเอเลี่ยนอะแต่กูก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาจนทำให้น้องกูไม่มีเพื่อนแบบเนี้ย เอลินเป็นญาติกูแท้ๆอะแต่กูกลับช่วยอะไรน้องไม่ได้เลยอะ เอาหน่ามึง ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าน้องเป็นอะไร เดี๋ยวเราก็หาวิธีช่วยน้องแล้วกัน พวกพี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าเอลินเจออะไรมาบ้างเท่าที่ซันรู้อะ
แต่ว่าพวกพี่อยากจะช่วยเอลินจริงๆนะ เอาเป็นว่าต่อจากนี้ถ้าซันรู้ว่าเอลินเจอเรื่องอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรอะฝากซันมาบอกพวกพี่หน่อยได้ไหม ได้สิคะ เอลินก็เป็นเพื่อนหนูเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีอะไรเดี๋ยวหนูจะบอก ขอบคุณมากนะซัน ยิ้มอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยดิ ไม่มีอะไร ทุกครั้งที่แกพูดแบบเนี้ย มันมักจะมีชัวร์ ไม่มีจริงๆ ทำงานไปเลย อีกไม่กี่วันก็จะวันเกิดแกแล้วซัน ปีนี้แกจะทำอะไรอ่ะ หรือว่ามีนัดไว้แล้วกันแน่ค่ะ นัดอะไร ไม่มี ก็นึกว่าแกอะมีนัดเดทกับนายนั่นละสิอี เดทอะไร ไม่มีนัด ไม่มีเดท ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วเรากับอะเป็นเพื่อนกันเฉย เพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนี้จ้าสาว อย่างน้อยก็ไม่ทำให้แกยิ้มได้แบบนี้แน่นอน เพื่อนช่วยเชีย แล้ ร์มาว ก เคยเห็นหน้ากันหรือยัง ๆ ยังอะ ฉันว่ามันแปลกๆนะ หรือว่านายคนนี้จะเป็นมิจฉาชีพ เอ้ย ไม่หรอก เราแค่ ไม่เคยขอดูรูปอะเราไม่อยากทำให้อึดอัดใจ แต่มันก็น่าคิดนะแกสองคนคุยกันมาสักพักแล้วอะมันก็ต้องอยากเห็นหน้ากันบ้างปะวะ ไม่เคยทำให้เราอึดอัดใจเลยสักครั้งอะแล้วเราก็ไม่อยากทำให้อึดอัดใจเหมือนกัน ถ้าอยากเปิดหน้า เดี๋ยวเขาก็เปิดเองแหละ เอางี้ไหม ฉันมีวิธีทดสอบว่าในอะไรเนี่ยเขาจริงจังกับแกหรือเปล่า วิธีอะไรอะ เพื่อนสรรหาอีกแล้ว ก็วันเกิดแกอะแกก็ชวนเขามาดิ อยู่คนละจังหวัดขนาด adverb of frequency คำบอกเวลาที่ใช้ใน present simple tense มีคำว่าอะไรบ้างจ๊ะ always usually often อีกจ้ะคำว่าไม่บ่อย มีคำว่าอะไรบ้างจ๊ะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดเราแล้วว่า ถ้าเราจะขออะไรสักอย่าง จะให้เราได้ปะ อะไรหรอ เรามาเจอกันได้ไหม จีด Are you okay Are you okay โอเค นั่งลงได้ แต่ never ที่ใช้ใน present simple มันจะแปลว่าไม่เคย เพราะเป็นนิสัย แต่ถ้าอยู่ใน present perfect มันจะแปลว่าไม่เคย เพราะว่ายังไม่ เราอยากไปนะ แต่เราไม่กล้ารับปากอ่ะ เราเข้าใจว่ามันไกล แต่ถ้ามาได้ เราก็อยากให้มานะ ถ้าเกิดว่ามีใครบอกคุณว่า I have never loved you มันจะหมายความว่าอะไรจะติน หมายความว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยรัก เพราะไม่มีโอกาส แต่เขาไม่ได้รักตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ถูกต้อง ถูกต้องจ้ะข้อสังเกตนะคะนักเรียน ในประโยคมักจะมี adverb of frequency ชอบเนาะสอนภาษาอังกฤษไปด้วย อธิบายความรักไปด้วย การกระทำที่เกิดขึ้นนั้น เขาเป็น present perfect ทุกคน วันเสาร์นี้ว่างกันไหมอะ ว่างดิ แล้วซันถามมีอะไรปะ วันเสาร์นี้เราจะจัดงานวันเกิดอะก็เลยลองชวนทุกคน ทุกคนว่างกันไหม ว่างดิ แล้วองศาว่างไหม ว่างไปก็ได้ ดีเลย งั้นเราฝากชวนเอลินด้วยนะ ขอบคุณมากนะ ที่ชวนไปงานวันเกิดอ่ะ งั้นเราไปก่อนนะ เจอกันนะไป เอลิน ว
มีอะไรมนุษย์ วันเสาร์เนี้ยซันชวนพวกเราไปงานวันเกิด ชวนแกด้วยนะเอเลี่ยน ใช่ซันให้ชวนเอลินไปด้วยนะ ไม่คิดเลยนะว่าคนอย่างซันน่ะ จะชวนคนอย่างพวกเราไปด้วยอ่ะ ตอนแรกนะนึกว่าซันจะชวนแค่องศาแล้วอะ ทำไมมองเราแบบนี้อ่ะ พวกเรา2 คนเห็นนะ ว่าแกแอบเอาดอกไม้ไปให้ซันอะ เราเนี่ยนะ ไม่มี ไม่ต้องมาโกหกเลยพวกฉันเห็นเต็มตาเลยว่าแกเอาดอกไม้จากชมรมจัดดอกไม้อะจัดช่อแล้วก็ไปให้ซันอะ มั่วละ ตาฝาดกันเองหรือเปล่า ชอบ ไม่มั่ว ตาถลึงมาก อยากดูหลักฐานไหมอยากดูหลักฐานไหมล่ะ ก็ได้ เราเป็นคนเอาดอกไม้ไปให้ซันเองอะแต่ว่าซันไม่รู้ว่าเราเป็นคนให้ เป็นเพื่อนคงด่า คือ เรื่องมันเป็นแบบนี้นะ ฮะซันคิดว่าแกเป็นผู้ชายเหรอ ตอนแรกเราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรอะแต่ไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้ ฉันว่าแกต้องรีบบอกซันแล้วนะว่าแกเป็นเนิร์ดอะ เราไม่กล้า เรากลัวว่าถ้าซันรู้ความจริงขึ้นมา เรา แต่หมูสาต่อไป บุษา มันบาปนะแก แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปอะ เอาไงดีวะ จะปล่อยไปจนเกิดวิกฤตโลกร้อนเหรอ ฉันชอบ มันเกิด ม แล้ นุ ว ษ ลูก ย์ก็ชอบเอาแต่บ่นว่าคนอื่น แต่ก็ชอบทำให้โลกร้อน อืม การโกหกไปเรื่อยๆ วันหนึ่งอาจจะหลุดจากวงโคจร ฉันชอบมากเปรียบเทียบกับโลกร้อนและวงโคจร ลาเต้ แกคิดว่าถ้าซันรู้ว่าฉันคือเอิร์ธซันจะยังอยากเป็นเพื่อนกับฉันอยู่ไหมหืม น่ารักจังเลยลาเต้ วันเกิดซันซื้ออะไรดีอะ หรือมึงจะรวมตังค์กับกู แล้วไปหาซื้อของให้ซันกันดิปะ งั้นเราขอหุ้นด้วยได้ปะ ไม่ได้ ทำไมอะ อัตตาหิ อัตโนนาโถจะองศา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ องศาต้องหาซื้อเองนะจ๊ะ ใช่ ซื้อของขวัญให้คนที่ชอบทั้งทีอะก็ต้องพิเศษกว่าคนอื่นปะ ใช่ พิเศษยังไงอะ มันควรเป็นของที่มีค่า แล้วก็มีความหมายต่อหัวใจไง รักวัยรุ่นมันก็ไม่มีอยู่แค่เนี้ยเนาะวันๆวุ่นแต่ว่าจะเอาอะไรให้เขาดีนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มีความหมายต่อหัวใจ ฉันชอบการที่ลาเต้ก็มองไปทางเดียวกันเหมือนกัน พยายามนึกมาทั้งคืน ว่าควรซื้ออะไรให้ซันดี ของขวัญที่มีความหมาย A meaningful ของ gift ขวัญที่มีความหมาย ของขวัญอะไรจะเหมาะสมสำหรับคนอย่างซันเฮ้ยไม่มีหรอก นอกจากแกจะต้องเก็บดวงอาทิตย์มาใส่กล่องแล้วให้ซันองศา ก็เยอะไปลูก หนู เอาขนมซันชุดหนึ่งค่ะ ฮะ ค่ะ ขนมซันชุดหนึ่งค่ะ ขนมซัน เฮ้ยขนมครกค่ะ ขนมครกขอโทษด้วยนะคะ ขนมซันเหรอองศา คือ ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ องศาคิดถึงเราอยู่เหรอ คือว่า เรากำลังคิดอยู่ว่าจะซื้ออะไรให้ซันในวันเกิดอะแล้ว
ซันมีอะไรที่อยากได้ไหม ไม่มีนะ ไม่มีเลยเหรอ สำหรับเราอ่ะ แค่ได้ใช้เวลากับคนสำคัญในวันเกิด แค่นั้นก็พอแล้ว คนสำคัญ เอิร์ธไง ครอบครัว เพื่อนๆ แล้วก็องศาไง องศาต้องมาให้ได้เลยนะ แล้วเอิร์ธล่ะ เราก็เลยชวนเอิร์ธมาด้วยนี่ไง เอิร์ธก็สำคัญสำหรับเราเหมือนกัน อุ๊ยตายแล้ว พี่เอเลี่ยนไง อยู่นั่นนะ ใกล้เสร็จยังใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยก็เอาไปนี่เลยพี่เอาเลยเร็ว พี่เอเลี่ยน มีคนฝากมาให้ น้องโดนคุกคามขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัวนะ คงช็อกไปเลยมึงเกินเอเลี่ยนโกรธอะเกิดมาไม่เคยเห็น พี่เอเลี่ยน ฝากเก็บหนังสือให้หน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าพวกผมเรียนหนังสือกันไม่เป็นน่ะ ทำไรอ่ะ โตๆกันแล้วยังจะเล่นเป็นเด็กกันอยู่ได้ คิดว่าแกล้งคนอื่นเราเท่เหรอ ฮะ คิดว่าทำแบบนี้เราเท่หรือไงชิกาจจริงๆเลยลงสมัคร มนุษย์พี่ หยุด ห้องสมุดห้ามส่งเสียงดัง จะเบาทำไม ก็ให้เขารู้กันทั้งห้องสมุดนี่แหละวัยพวกรุ่นน้องกลุ่มเนี้ยคิดว่าตัวเองเท่ที่ล้อเลียนที่แกล้งคนอื่นได้ เห็นพี่เขาเงียบไม่ตอบยิ่งเอาใหญ่ อย่าให้เห็นอีกนะว่ามาทำนิสัยแบบนี้ที่นี่อีกอะไม่งั้นจะประจานให้ทั่วเอสตาเลย ขอโทษครับพี่เอเลี่ยน ขอโทษครับพี่เอลิน ทำไมต้องเสียงดัง ก็ไอ้พวกนั้นมันแกล้งน้อง พี่เห็นพี่ก็ต้องด่าก็ถูกแล้วปะ เข้าวหลังไม่ต้อง มนุษย์ทำอะไรเอเลี่ยนไม่ได้ มันเป็นกลไก protect ตัวเองไปในตัวด้วยเนาะ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งทนนะเอลิน น้องไม่ใช่ตัวตลกของใคร ในเมื่อน้องไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอ่ะ ก็ไม่ควรให้คนอื่นมาสร้างปัญหาให้ตัวเองดิ ไม่ได้มองเป็นปัญหาเลย ไม่ได้ทน อืม แต่ไม่ได้สนใจ ไม่ได้มองเป็นปัญหา โอเค งั้นเอางี้ ถ้าน้องไม่สนใจ เดี๋ยวพี่สนใจให้เอง ก็เราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่จำได้ไหม นี่ ใจเต้นแรง รู้ใช่ไหมว่าพื้นผิวดวงจันทร์อะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ บางที มันอาจจะมีไว้ให้เอเลี่ยนหลบภัยก็ได้นะ มนุษย์พี่ เอลิน มนุษย์พูดก่อน ไม่เป็นไร เอลินพูดก่อนเถอะ ไม่ มนุษย์พูดก่อน เราไม่รู้จะทำยังไงกับซันเดีย ซันดูคาดหวังเรื่องเอิร์ธมากเลย นี่เรายังไม่รู้เลยว่าจะไปงานวันเกิดซัน ในฐานะองศาหรือเอิร์ธ แต่ไม่ว่าน่าจะในฐานะอะไรอ่ะ ซันก็ต้องรู้สึกไม่ดีอยู่ดี มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องเลือกเองนะ แต่เราไม่รู้จะเลือกทางไหนไงเอลิน
ถ้ามนุษย์ใช้สมองคิดไม่ออก ก็ลองใช้หัวใจคิด โอ้ยมนุษย์มีหัวใจ มนุษย์คิดว่าเอเลี่ยนมีหัวใจไหมเอเลี่ยนจะสามารถตกหลุมรักเหมือนกับมนุษย์ได้ไหม แล้วหัวใจมนุษย์ มันต่างจากหัวใจเอเลี่ยนยังไงเหรอ หัวใจของมนุษย์มีขีดจำกัด เลยอ่อนไหวง่าย หัวใจไม่แข็งแรง ก็จริง ตอนนี้หัวใจของเรา มันไม่แข็งแรงกว่าเอลิน ขนมชั้นชุดหนึ่งค่ะ ฮะ ขนมซัน เฮ้ยขนมครกค่ะ ขนมครกขอโทษนะคะหนูพูดผิดค่ะ ขนมซันเหรอองศา ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ องศาคิดถึงเราอยู่เหรอ คือว่า ขนมครกสั้น ขนมครกซัน เฮ้ย เป็นไรมนุษย์ ซันส่งข้อความมา แล้วยังไง ซันส่งข้อความหาเราไม่ใช่เอิร์ธ แล้วยังไง เองไม่เข้าใจ งงไหมงงฉันก็งงไม่เคยคุยกันเลยเหรอ ขนาดกินขนมยังน่ารักเลยอ่ะ คนอะไรก็ไม่รู้ ขนาดกินขนมยังน่ารักเลยเฮ้ยน่ารักเนาะ ตั้งสติมนุษย์ ไม่ตอบกลับเหรอ เออ น่ากินจัง เราชวนเอลินไปวันเกิดซันแล้วนะ ขอบคุณนะองศา เอลินซันตอบแล้วด้วยอ่ะ ตั้งสติมนุษย์ อะไรก็ไม่รู้ ใช่ต้องประโยคนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ซันทักหาเราอ่ะ ฉันชอบการค่อยๆใส่ตัวเอ็นดูกันถอยแบบสโลว์ คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้นะ น่ารักที่สุดเลย วันเกิดเรา
ถ้าเอิร์ธมาไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เรารู้ว่าเอิร์ธอยู่ไกล มากรุงเทพก็คงลำบากอะ่ะ เราเข้าใจ เราขอโทษนะซัน ฉันว่ายังไม่ส่ง เอาไว้นาทีสุดท้าย แล้วเจอกันนะซัน เอาไปโกหกเขาอีก เนี่ยเรามันก็เป็นแบบเนี้ย มันเหมือนพอโกหกแล้วก็โกหก ถึงจะยัง ต่อ คิดไม่ออก ว่าจะให้ของขวัญซันในฐานะอะไร เอิร์ธหรือว่าองศา แต่ถึงยังไงก็ต้องตั้งใจทำให้สุดฝีมือ เธอให้ของขวัญในฐานะเอิร์ธไม่ได้ไงลูก เพราะเอิร์ธไม่มีตัวตนอืม แต่งตัวมาฉันชอบมากองศาลูก ซัน แล้วพระอาทิตย์อย่างซัน ก็แผดเผาแกอีกครั้งองศา ความกังวลที่ติดอยู่ในใจมาหลายวัน หายไปหมดแค่รอยยิ้มของซัน คนอะไร น่ารักจัง มาเร็ว ขอบคุณที่มานะ ทุกคน ต้องเรียกว่าขอบคุณที่ชวนมามากกว่า ใช่ H B D เป็นดู ขอบคุณนะ เอลิน นี่ของเรา ขอบคุณนะ ติน สุขสันต์วันเกิดนะซัน พระ อัน เหรอ เนี้ยหนูพูดเสร็จปลุกเสกให้เองเลยนะ ฉันชอบ อนุโมทนาจ้า เจริญมากลูก มากินขนมกันเร็ว เราเตรียมไปเยอะเลย นั่งเร็ว นั่งเร็ว วีกินอันนี้ด้วยปะ เอาอันข้างล่าง อันนี้เหรอ แบบนั้นมันเป็น ลูน่าไม่มาด้วยเหรอ ซัน แล้วนี่เนี่ยเอิร์ธจะมาไหมอะ อืม เอิร์ธบอกว่าจะมานะ แล้วจะมากี่โมงอะอยากเห็นหน้านายเอิร์ธของแกแล้วเนี่ย บ้า ของเราที่ไหน ฮันแน่ แกหน้าแดง พอหยุดแซว อยากรู้เลยว่าแม่คนยังไงทำคนอย่างซันหลงได้ขนาดเนี้ย ก็น่าจะหล่อนะ แกว่าหล่อไหมซัน พอ กินน้ำไหม เปลี่ยนเรื่องเขาเขินแซวไม่ได้ ฉันชอบการสโลโมของเอลินมาก ยากหน่อยนะมนุษย์ ยากหน่อยนะ แต่ม มัน นุษย์ต้องสู้ สู้กับผู้ชายไม่พอ สู้กับตัวที่เองสร้างขึ้นมาด้วย โอเค สู้กับตัวละครที่เองสร้างขึ้นมาแล้วไม่ชนะอีกอะเหนื่อยเนาะ เอิร์ธอยู่ไหนแล้วอะมาถูกหรือเปล่า ถ้าเราไม่บอกน้องมาตั้งแต่วันนั้น แล้วตัดความหวังเขามันจะได้จบเนาะ ซัน ว่าไงองศา
ซันรอเอิร์ธอยู่เหรอ เรากลัวว่าเอิร์ธจะหลงอ่ะ แล้ว ถ้าเอิร์ธไม่มาล่ะซัน ก็คงเสียใจแหละ แต่เราว่าไม่หรอก ยังไงเอิร์ธก็ต้องมา เอิร์ธบอกเราแล้วว่าจะมา เนี่ยเห็นไหม ซันคือ เรามีเรื่องอะไรจะบอกซันอะ เพราะเราไปบอกเขาว่าจะมา เรื่องอะไรหรอ คือ เรา ช็อตนรกตลอด ขอบคุณนะ ไปกันกินแล้ว เราเอาออกไปกินข้างนอกกันไหม ได้ป่ะ เอลินไปแล้ว เป็นเราเป็นซันเราโกรธแน่เลยอะ อร่อยมาก ไม่กินแล้ว ไม่ต้องกินผลไม้เยอะหรอก เนี่ย ถ้าบอกไม่มาแต่แรกนะ จะไม่มีความโมเมนต์แบบนี้ ซัน แก โอเคไหม เรื่องอะไรหรอ ก็เรื่องนายเอิร์ธไง นี่มันก็เลทมากแล้วอะยังไม่มาเลย เขาตอบกลับมาว่าไงบ้างอะ เขาอ่านอะแต่ว่าไม่ตอบ ฉันว่ามันไม่เวิร์กว่ะ นี่มันวันเกิดแกนะเว้ย วันพิเศษของแกอะไอ้บ้านนี่จะมาทำแบบนี้กับแกได้ยังไง อ่านไม่ตอบคืออะไรวะ ถ้าจะไม่มาก็บอกตั้งแต่แรกดิว่าจะไม่มา จะมาให้ความหวังกันทำไมอะ อีฝันนี้รู้ความจริงทุกอย่าง เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้ แกไม่ต้องมาเข้าข้างไอ้หมอนี่เลย สถานะพวกแกก็ไม่ชัดเจน หน้าก็ไม่เคยเห็น โทรคุยก็ไม่เคย พวกแก พอเหอะ นี่มันวันเกิดซันนะ เราตัดสินใจแล้ว เราจะให้โอกาสเอิร์ธเป็นครั้งสุดท้าย เราจะนัดเจอเอิร์ธเย็นนี้ จะได้รู้ไปเลยว่าจะเอายังไง แต่ถ้าเอิร์ธไม่มา เราจะเลิกคุยกับเอิร์ธ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ทุกอย่างให้มันเป็นเมื่อโกหกไปแล้วก็ให้มันเป็นการโกหกที่เป็นความลับไปคนที่รู้อยู่แค่1 2 3 4 คนเรารอเอิร์ธอยู่ตรงนี้นะ ทำ
ำยังไงดีลาเต้ น้องหมาน่ารักอะ ไหวไหมมนุษย์ เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงอะถ้าเราไปหาซัน แล้วบอกความจริงกับซันว่าเราคือเอิร์ธซันก็จะผิดหวัง ที่เราไม่ใช่ผู้ชายเหมือนที่ซันเข้าใจ แต่ถ้าเราไม่ไปซันก็จะเสียใจที่เอิร์ธผิดสัญญา แบบไหนก็ เรา เสี รู้ ยใจ ว่าซันต้องเสียใจมากแน่ แบบไหนก็เสียใจลูก ๆแล้วซันก็อาจจะร้องไห้ เราไม่อยากให้ซันร้องไห้ในวันเกิด แต่เราก็กลัว มนุษย์ชอบซันจริงๆไหม ถ้าชอบจริง ก็ต้องทำให้ถูกต้อง เพราะถ้าไม่ถูกต้อง ก็อาจจะหลุดจากวงโคจร แต่เรายังอยากมีซันอยู่ในชีวิต หัวใจของมนุษย์มีขีดจำกัด มนุษย์เลยอ่อนไหวง่าย ถึงมนุษย์จะโกรธ แต่วันหนึ่งมนุษย์ก็จะยอมแพ้ให้กับความพยายาม เด็ดเธอเป็นหมอดูที่ดีได้ เอลินคำเธอแต่ละคำมันคม ชอบการใส่ตัวออกจากน้องหมาจากน้องลาเต้ หัวใจของมนุษย์มีขีดจำกัด มนุษย์เลยอ่อนไหวง่าย ถึงมนุษย์จะโกรธ แต่วันหนึ่งมนุษย์ก็จะยอมแพ้ให้กับความพยายาม เอ้าองศา มาทำอะไรที่นี่เหรอ เรามาหาซันอะ องศาเป็นห่วงเราเหรอ อืม ขอบคุณนะองศา ความจริงเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญ มีคนมารอเป็นเพื่อนก็ดีเหมือนกัน องศารู้ไหม จริงๆ เราเฉยๆกับวันเกิดมากเลยนะ เรารู้สึกว่ามันก็แค่เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งอะไม่ได้พิเศษอะไร แต่พอเรารู้ว่าเอิร์ธจะมาหาเรา อยู่ๆมันก็กลายเป็นวันพิเศษขึ้นมาเลยอะมันอาจจะดูงี่เง่านะ ที่เรารอเจอคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันสักครั้ง คนที่อาจแต่ก็ไม่ตอบเราอะแต่ที่งี่เง่ากว่าคืออะไรรู้ปะคือลึกๆแล้วเรายังเชื่อว่าเอิร์ธจะมาหาเรา
ราะว่าที่เรารู้จัก ที่เราคุยด้วยทุกวัน เขาจะไม่ทำให้เราเสียใจในวันเกิด องศามาก็ดีแล้ว เราว่าองศากับน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ ฉันไม่เห็นแก่ตัว เอาแต่ขี้ขลาด ลังเล แต่มันก็ไม่ไหวจริงๆว่ะเอลิน ฉันทำลายวันเกิดของฉันไม่ได้จริงๆ คนที่ฉันเชื่อสุดใจ ฉันพูดไม่ได้จริงๆว่าคนนั้น ไม่มีอยู่จริง แบบไหนเธอก็ทำลายวันเกิดเขาไปแล้วแหละ ในเมื่อเธอบอกว่าเธอจะมาในวันเกิดของเขา มันผิดตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว อยากจะด่าองศามากเลย EP นี้เดี๋ยวจัดเต็มสักนิดนึง เป็นเด็กอยู่เนาะคิดไม่ได้ โอ้ดูนางสมเป็นตุ๊กตาบลายแล้ว นี่เราก็รอมาตั้งนานแล้วอะเรากลับกันดีไหมซัน ซัน เรากลับกันเถอะ ซัน องศากลับก่อนเลย แต่เราว่าคงไม่มาหรอก เราอยากอยู่คนเดียวอะขอเราอยู่คนเดียวนะ มาไม่ได้จริงๆใช่ไหม บอกกันตรงๆก็ได้นะ เราไม่โกรธหรอก อย่าหายไปแบบนี้สิ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ขนาดโดนทำแย่ๆใส่ แต่ฉันก็ยังเชื่อในตัวเหมือนเดิม เหมือนคนที่สร้างตัวละครอวตารของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ตีกับอวตารของตัวเอง เด็กหนอ ถ้ารู้ความจริงหลังจากนี้โกรธมากเลยนะ ซัน
ถ้าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสแล้วคือไม่บอกความจริงมาใช้โอกาสนี้เข้าไปดาม เรา เลย รู้นะว่าซันเสียใจอะแต่มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่าง ที่ทำให้เอิร์ธมาไม่ได้ซันอย่าร้องไห้เลยนะ เช็ดน้ำตาก่อนนะ ขอบคุณนะ อย่าร้องเลยนะซัน โทษนะครับ ไม่ทราบว่าคนไหนคุณซันครับ พอดีมีของมาส่ง หนูค่ะ นี่ครับ จากใครเหรอคะ ผู้ส่งแจ้งว่าชื่อเอิร์ธจากภูเก็ตครับ ถ้าไม่มีอะไร โก แล้ว ห ขอก ตัวนะ ต่อ ครับ ไปอีกเหรอเธอยังโกหกต่อไปอีกเหรอ องศา หนูต้องเรียนรู้นะลูก ลองเปิดดูสิซัน เราขอโทษที่มาเจอซันไม่ได้ แต่เราขอส่งดวงดาวทางจักรวาลให้กับเธอนะ ซัน สุขสันต์วันเกิดนะ องศาส่งของขวัญให้เราด้วยองศา อุตส่าห์จะบอกว่าวิธีการออกของปัญหานี้คือ น้องใส่ดูสิ โกหกที่ให้ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเราช่วยเธอนะ หรือโกหกแบบหักดิบ และเก็บเป็นความลับ สุดท้ายองศาเลือกโกหกให้ใหญ่ขึ้น สุขสันต์วันเกิดนะ เจ้าดวงอาทิตย์ของเรา แล้วก็ ขอโทษนะ องศาดูสิ มีทั้งจักรวาลเลยอ่ะ แล้วก็มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางด้วยอ่ะ ใช่ไหม เพลงของซาร่านะครับเพราะเชีย ต้องไม่จริงใจกับซันแน่นอน เราเชื่อใจเอิร์ธนะ ถึงจะไม่เคยเจอกัน แต่ก็รู้สึกเหมือนเขาอยู่ข้างๆเราตลอดเลยอะ เอลินไม่ได้บอกหรอว่าจะมีเพื่อนมานอนค้างที่บ้านคืนนี้ นี่คือโอกาสที่มนุษย์จะบอกความจริงกับซัน ว่ามนุษย์คือเอิร์ธ เราถ้าวันหนึ่งเอิร์ธไม่ได้เป็นแบบที่น้องซันคิดอ่ะ น้องซันจะรับได้ไหม มอร์นิ่ง องศาคือเอิร์ธเหรอ อธิบายกันยาวแหละทีเนี้ยฉันว่านะฮะโอเค ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบ
ที่เขาต้องคู่กันเนาะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะมีทางออกเสมอไม่ว่าตัวขององศาจะโกหกไปมากแค่ไหนนะฮะและสุดท้ายเมื่อตัวของซันรู้ความจริงใน EP หน้าจากการเห็นแมสเซจเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราไม่รู้ว่าซันจะโกรธหรือไม่โกรธแบบไหนนะหรือเขาจะไปง้อหรือไปคุยกันแบบไหนแต่เราเชื่อว่ามันจะมีทางออกแต่มันคงเป็นทางออกที่น่าจะให้ตัวละครได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแหละและทำให้ตัวละครต้องเผชิญอุปสรรคบางอย่างเพื่อจะพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วการโกหกครั้งนี้เขารู้สึกผิดแค่ไหนซึ่งเราคิดว่าเดี๋ยวคงมีทางออกในของตัวซีรีส์เนาะซึ่งมันออกได้หลายทางเหมือนกันแหละเพื่อให้ตัวละคร2ตัวได้กลับมารักกันใหม่แต่เราพูดในเวของความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่มีวันนั้นอีกแล้วก็ได้นะถ้าเราเป็นซันเราเจอแบบนี้เราอาจจะโกรธเราไม่ไว้ใจตัวขององศาเลยก็ได้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องง้อเราแบบไหนเราถึงจะหายโกรธนะฮะแต่พูดตรงๆว่าคงจะโกรธมากๆถ้าเจอเหตุการณ์เดียวกับที่ซันเจอในตอนนี้นะฮะโอเคงั้นเป็นเรื่องของตัวละครไปเดี๋ยวเขาจะไปลุ้นกันต่อว่าตัวละครจะง้อกันแบบไหนแต่เราพูดกันใน EP นี้ EP นี้คือวันเกิดของซันถูกไหมครับและซันก็พยายามจะชวนเอิร์ธมาวันเกิดด้วยเพื่อจะให้เปิดตัวกับเพื่อนๆเลยก็ว่าไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือองศาหรือที่จะโกหกนะครับผมว่าเอิร์ธมีอยู่จริงแล้วรู้แหละเพื่อนพยายามจะพูดหลายครั้งแล้วว่าต้องไปบอกว่าเอิร์ธกับองศามันคนละคนกันเขาโกหกแม้กระทั่งว่าเอิร์ธส่งดอกไม้มาให้แทนที่เขาจะบอกความจริงและมีโอกาสบอกตั้งแต่วันนั้นแล้วแต่เขาเลือกที่จะไม่บอกเพื่อกลัวว่าตัวของซันจะเสียใจเขามีแต่คำว่ากลัวว่าซันจะเสียใจกลัวว่าซันจะเสียใจกลัวว่าซันจะเสียใจยิ่งเรากลัวเราต้องยิ่งโกหกมากขึ้นเวลาก็ล่วงเลยไปความรู้สึกก็สะสมมันก็กลายเป็นเรื่องที่เลวร้ายขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะฮะจากการแค่เรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากพูดแต่ความรู้สึกของคนๆนึงมันไปเรื่อยๆแล้วมันเลยเถิดขึ้นไปทีละนิดเราห้ามความรู้สึกของคนไม่ได้ฮะและเมื่อเราทำร้ายจิตใจของคนไปในรูปแบบหนึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดจบปลายทางของการโกหกครั้งนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนเพราะเราก็จะกลัวพอยิ่งเขารู้สึกมากขึ้นความรู้สึกมันใหญ่มากขึ้นเราก็กลัวการรู้ความจริงมากขึ้นไปอีกนั่นคือสิ่งที่องศากำลังเหมือนวางกับดักให้ตัวเองครับเหมือนกำลังวางทางให้ตัวเองสู่ปากขุมนรกโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวทั้งที่ตัวเองมีโอกาสหลายครั้งในการที่จะบอกออกไปว่าความจริงคืออะไรงั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือองศาหรือที่จะโกหกเพิ่มขึ้นเราคิดนะว่าจริงๆถามว่าทางนี้มีทางออกไหมถ้าเอาแบบเป็นคนที่แบบไม่ดีเลยละกันเอาแบบอาจจะไม่ใช่คนไม่ดีแต่เลือกที่จะให้เรื่องนี้มันจบไปแบบเป็นความลับไม่มีใครรู้และจบลงแค่นี้มันคือการที่จะหยุดโกหกและหายไปเงียบๆและให้เอิร์ธเป็นตัวละครอวตารที่กลับไปสู่โลกแห่งจินตนาการเหมือนเดิมไม่มีคนนี้อีกแล้วเป็นคนเหี้ยในสายตาของซันไปเลยก็ได้เป็นคนเหี้ยในสายตาของเพื่อนๆซันเลยก็ได้แล้วก็จบไปที่ตรงนั้นแม้จะทำให้ซันเสียใจมากๆแต่ถ้าความจริงมันอยู่ที่ตัวเราแล้วไม่มีใครรู้ทุกอย่างลบไอดีทิ้งให้หายไปเลยไม่มีหลักฐานอีกเลยมันก็จะไม่มีใครรู้ความจริงแต่จริงความจริงเพื่อนๆรู้หมดแล้วเนาะ2-3 คนเนาะแต่ถือว่าถ้าสมมติทุกคนร่วมกันเก็บไม่มีความจริงเกิดขึ้นมันก็ยังจะมีโอกาสไปต่อในความรู้สึกระหว่างตัวองศากับตัวของซันนะฮะในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งถ้าเราจะเก็บความสัมพันธ์แบบนี้ไว้แต่ต้องบอกว่าองศาเห็นแก่ตัวนะฮะต้องยอมรับว่าจริงๆว่าเขายังเป็นเด็กอยู่แหละเขาคงมีความเห็นแก่ตัวเขาก็กลัวแหละว่าเขาจะไม่ได้คุยกับซันในฐานะของเอิร์ธอีกในโมเมนต์แบบคนที่เป็นแฟนกันหรือคนที่ชอบกันคุยกันเพราะว่าถ้าเขาคุยแบบนี้ในโมเมนต์ของการที่เขาเป็นองศาคุยกับซันเขาคงจะไม่ได้คุยแบบนั้นเราจะเห็นว่าองศารู้สึกดีใจเนื้อเต้นมากๆเลยตอนที่ซันเนี่ยติดต่อเขามาในรูปแบบกินขนมคุกกี้ถูกไหมทำให้องศารู้สึกโอ้โหแบบมันไม่เคยติดต่อในมุมแบบความรู้สึกแบบนี้เลยมีแต่การคุยกันในฐานะของเพื่อนอะไรเงี้ยแต่พอแบบนี้มันทำให้ใจมันฟูขึ้นมาเขาเลยอยากจะเก็บไอ้ความโมเมนต์แบบนี้ระหว่างเอิร์ธกับซันไว้เขาเลยไม่กล้าปล่อยงั้นจริงๆแล้วคนที่ดึงรั้งเอาไว้จริงๆไม่ใช่ตัวของซันนะที่เขาคิดแบบโหเชื่อในตัวเอิร์ธสุดใจตัวละครที่ตัวองศาสร้างขึ้นมาเป็นเอิร์ธเนี่ยตัวองศาก็ทำให้มันถูกทำให้เอิร์ธถูกเชื่อสุดใจเหมือนกันแล้วองศาก็เชื่อมากๆว่าเอิร์ธมันมีตัวตนจริงในรูปแบบที่องศาสร้างขึ้นมาเพื่อจะคุยกับซันน่ะคือถ้ามันไม่มีตัวละครตัวนี้อยู่แล้วอะตัวขององศาก็หวงแหนตัวเอิร์ธมากๆเหมือนกันเพราะถ้าไม่มีเขาจะไม่ได้คุยกับซันแบบนี้อีกมันเลยเหมือนเป็นความเห็นแก่ตัวที่นำไปสู่ความเลวร้ายที่ทำให้ซันเขาต้องอยู่ในสภาพแบบนี้นะฮะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวขององศาเองนั่นแหละที่ห่วงตัวของซันตัวของเอิร์ธไว้ไม่ใช่เป็นซันที่ห่วงเอิร์ธ
ในทางกลับกันนะฮะงั้นในเหตุผลที่ตัวละครให้อ่ะมันจะเป็นแบบว่ากลัวซันจะเสียใจกลัวไม่อยากให้ซันเสียใจในวันเกิดไม่อยากให้ซันรู้สึกไม่ดีกับเอิร์ธเลยไม่อยากให้รู้สึกว่าเอิร์ธไปทำร้ายชีวิตของซันคือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมามันคือตัวละครที่ไม่มีอยู่จริงบนโลกอะฮะมันคืออวตารที่คุณอุปโลกขึ้นมาแต่เขามองมันเป็นคนจริงๆไปแล้วมองกระทั่งว่าขนาดถึงตอนนี้ซันก็ยังเชื่อในตัวเอิร์ธอย่างสุดหัวใจ what เอิร์ธคือตัวที่เธอสร้างขึ้นมาจ้ะคือเขาอะเชื่อในตัวเอิร์ธเช่นเดียวกับที่ซันเชื่อไปแล้วอะว่าตัวละครตัวนั้นเหมือนมีจริงมันคือการโกหกซ้อนโกหกจนลืมไปแล้วว่าสิ่งที่เราโกหกมันคือเรื่องโกหกอะครับมันเหมือนโกหกจนพูดเข้าไปในหัวจนคิดว่านี่คือเรื่องจริงอะแต่หาว่าเขาคิดแล้วเขารู้ไหมว่าเป็นคำโกหกรู้แต่คือมันโกหกจนเหมือนมันเนียนเป็นเรื่องจริงไปแล้วจนมันเอาออกมาไม่ได้อะมันก็เลยต้องโกหกต่อไปอันนี้คือสิ่งที่ตัวของเอิร์ธตัวขององศาติดบ่วงในสิ่งที่กำลังสร้างตัวละครเอิร์ธขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะแล้วมันทำให้เรื่องมันยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่แล้วมันแบบโหแล้วมันยิ่งผูกมากขึ้นไปอีกจริงๆอ่ะมันไม่ควรพูดตั้งแต่ว่าเราจะมาเจอกันแล้วในเมื่อเรารู้ว่าเจอกันไม่ได้คือในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าเจอไม่ได้มาไม่ได้ตัวจริงมาไม่ได้วิธีตัดปัญหาตั้งแต่แรกคือบอกว่ามาไม่ได้อยู่น้อยๆเขาจะไม่ต้องเสียใจในวันเกิดไงแต่คือองศาไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นเลยแต่กลับบอกไปก่อนว่ามาได้เพื่ออะไรเพื่อฉันจะเอาของขวัญไปให้ในฐานะเอิร์ธก็ได้หรือฐานะองศาก็ได้คือถ้ายูจะมองแบบนั้นแต่แรกยูควรบอกความจริงไปตั้งนานแล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะบอกความจริงในวันนั้นหรือคุณจะกล้าบอกความจริงในวันนั้นคุณก็ต้องรับให้ได้ว่าเขาจะเสียใจในวันเกิดเหมือนกันแต่กลับไม่ได้คิดสิ่งนั้นตั้งแต่วันที่ตัวเองตอบสิ่งนั้นไปอันนี้คือเด็กครับคืออาจจะเราเข้าข้างแล้วกันว่าตัวละครเด็กนะฮะเพราะจริงๆถามว่ามีเรื่องให้ด่าองศาเยอะไหมเรื่องให้ด่าเยอะมากเลยครับเรื่องให้ว่าเยอะมากตัวละครตัวนี้นะฮะเป็นตัวละครที่แบบ1เห็นแก่ตัว2คือคิดแบบเด็กๆคิดแบบง่ายๆจนเกินไปนะฮะผมแล้วก็มีเรื่องให้ด้วยความไร้เดียงสาละกันก็คือมีเรื่องให้ว่าเยอะคือใจเหมือนจะรักซันเหมือนจะเทคแคร์ซันแต่เรื่องคำโกหกของตัวเองมันกลับทำร้ายซันโดยที่คุณยังเลือกที่จะโกหกต่อแค่นี้มันก็เหมือนแบบคุณแคร์เขาจริงหรือเปล่าอันนี้คือคำถามถึงบอกว่าถ้าเราเป็นซันจะโกรธมากๆนะครับถ้าเจอกรณีแบบนี้แล้วยิ่งถ้ามันเจอด้วยตัวเองด้วยนะว่าเขาไม่ใช่เขาพูดนะไปรู้มาเองนะโกรธเข้าไปอีกโกรธจริงๆเลยไม่รู้เลยว่าเรื่องมันจะออกมาไปทางไหนนะฮะหลังจากนี้แล้วเมื่อกี้ยังช็อกขึ้นไปอีกตรงที่ว่าตอนแรกคิดในใจแล้วแหละสงสัยถ้าเป็นแบบนี้เราคงเสนอไอเดีย2ทางเนาะ1หักดิบไปเลยก็คือไม่บอกความจริงแล้วให้เอิร์ธหายไปเลยทุกอย่างเป็นความลับหมดตัวละครเอิร์ธหายไปจากโลกนี้ตลอดกาลอันนี้คือทางที่1ถ้าไม่อยากบอกความจริงแต่ต้องยอมให้ซันเสียใจในวันนี้นะฮะว่าเอิร์ธหายไปแล้วหรือ2คือบอกความจริงไปเลยเสียก็ต้องเสียเราชอบสิ่งที่เอลินกำลังจะบอกกับตัวขององศามากว่ายูนี่แหละคือความเป็นมนุษย์มันอ่อนไหวยิ่งยูพยายามเท่าไหร่สุดท้ายยูก็เหนื่อยอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ว่ายูจะวิ่งขนาดไหนยูจะโกหกขนาดไหนสุดท้ายคุณจะเป็นคนที่เหนื่อยเองในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยิ่งคุณทำให้การโกหกมันใหญ่ขึ้นคุณก็จะเหนื่อยแก้ปัญหาสิ่งนั้นมากขึ้นสุดท้ายคุณจะหมดแรงที่จะวิ่งตามหรือจัดการแก้มันทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราควรต้องหยุดวิ่งก็คือจบมันไปแล้วหายไปเลยหรืออีกทางนึงคือยอมพูดไปเลยดีกว่าเขาถึงเอลินถามกันว่ารักซันไหมถ้ารักซันเราเชื่อว่าซันจะฟังและสิ่งที่ยูพูดออกไปยูพูดออกไปด้วยความจริงใจมันก็มี2เวย์ว่าคือคุยกับไม่คุยแต่ไม่ว่าเวย์ไหนมันไม่มีทางออกที่สวยงามกว่านี้หรอกนอกจากคุณเลือกที่จะตัดไอตัวเอิร์ธออกไปจากชีวิตไปเลยแล้วให้หายไปเลยมันคงจะสวยงามที่สุดแล้วและตัวเองเข้าไปแบบไปดามใจหรือตัวเองเข้าไปแบบว่าฉันอยู่ข้างๆเธอมาตลอดนะมันไม่ได้อยู่ข้างๆเธอจะไปในเวนั้นก็ได้นะครับมันเร็วนิดนึงแต่ก็ความรู้สึกคือมันอาจจะดีเสียกว่าเพราะสุดท้ายแล้วเมื่อไม่ว่าความจริงมันจะมาตอนไหนคนที่ฟังก็เสียใจอยู่ดีเราว่าเอลินมองเรื่องนี้ขาดอยู่นะฮะแต่ตัวของเอิร์ธเองต่างหากตัวขององศาต่างหากที่รู้สึกว่าห่วงในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นแบบไหนห่วงว่าสุดท้ายจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปฉันจะไม่ได้คุยกับซันอีกและสุดท้ายถ้ามันรู้ความจริงขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้คุยอยู่ดีนะฮะอันนี้คล้ายๆกับอารมณ์แบบแอบรักเพื่อนแล้วไม่ยอมบอกเพื่อนนะฮะสุดท้ายก็ไปต่อกันไม่ได้อยู่ดีในความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนมันคล้ายๆกันแบบนั้นในเมื่อมันเดินจุดที่มันเลยจุดของเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์ไปแล้ว
แล้วคุณทำแบบนั้นไปแล้วไม่ว่ายังไงก็กลับยากแล้วก็ต้องรอดูแล้วกันว่าองศาจะเจอกับอะไรต่อไปนะครับผมคิดว่าคงต้องเจอบทเรียนอยากให้ตัวละครได้บทเรียนอะไรบางอย่างนะจากสิ่งที่ทำในครั้งนี้เนาะเรารู้สึกว่าเขาแก้ได้ตั้งแต่แรกแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำแต่เขาเลือกที่จะไปต่อไปแล้วของขวัญอีกแล้วของขวัญมันมีค่ามากอะมันทรงพลังมากแล้วอยู่ไปให้เขาในฐานะที่บอกว่าถึงอุตส่าห์ไปจ้างพี่ส่งของมาส่งของแล้วบอกว่ามาจากนี่มันก็หูยิ่งขึ้นไปอีกอะสุดๆโอเคไม่อยากว่ากว่านี้ครับเดี๋ยวรู้สึกว่าจะว่าไปแล้วเดี๋ยวตัวละครจะช้ำรอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผมจริงๆตัวละครตัวนี้มีแผลเยอะเหมือนกันก็เป็นการเขียนบทที่เรารู้สึกว่าจริงๆก็มีแผลเยอะแหละที่ให้ตัวละครคิดแบบนี้เลยมองว่าถ้าเขาจะเขียนให้ตัวละครมีแผลขนาดนี้แล้วอ่ะเขาก็ควรต้องเย็บแผลให้สวยๆนั่นแหละถ้าเย็บแผลไม่สวยเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะฮะก็ต้องรอดูว่า EP ต่อไปจะเป็นยังไงโอเคอีกคู่หนึ่งคือคู่ของลูน่ากับเอลินคู่นี้น่ารักนะเรารู้สึกว่าลูน่าพยายามจะช่วยเอลินเราไม่แน่ใจว่าเอลินในทางเทคนิคเขาเป็นโรคหรือเป็นอาการที่เรียกว่าอะไรนะแต่เราเชื่อว่าเป็นอาการที่คล้ายๆกึ่งแบบอาจจะมีความเป็น introvert สูงนะครับอยู่กับคนเดียวเข้าสังคมไม่ได้เราไม่แน่ใจว่าเขาเรียกรวมๆกันว่าอาการอะไรนะความรู้ทางการแพทย์ไม่ได้มีขนาดนั้นแต่คิดว่าน่าจะเป็นโรคทางจิตวิทยาบางอย่างเกี่ยวกับเหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกนึกคิดหรือความคิดหรือกระบวนการคิดประเภทหนึ่งอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเป็นคนที่ตีกรอบความคิดตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอะไรเงี้ยน่าจะเป็นความสัมพันธ์รูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นการแพนิคคนที่อยู่รายล้อมก็ได้นะเพราะช่วงที่เหมือนกับคนมาคาดคั้นว่าจะขออยู่ชมรมด้วยเนี่ยเขาจะเกรงเลยหรือการที่แบบว่าไม่สามารถที่จะแบบใช้ชีวิตแบบเหมือนปกติหรือโปรเทคตัวเองได้รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอาการของอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เรื่องไม่พยายามจะอธิบายนะเรื่องพยายามจะอธิบายว่าเอลินเนี่ยเป็นคนที่ปกติเหมือนคนทั่วไปนี่แหละแต่แค่เจอความกดดันจากสังคมแวดล้อมทำให้เขากลายเป็นพฤติกรรมที่มันเริ่มเหินห่างต่อสังคมมากขึ้นซึ่งตัวของลูน่าก็กังวลในส่วนนั้นก็เลยอยากจะเข้ามาเป็นคนคอยเทคแคร์หรือปกป้องตัวของเอลินนะครับผมแต่ก็ปกป้องในวิธีการของตัวเองแหละถูกไม่รู้แหละแต่อยากจะให้เอลินได้ยืนอยู่ในสังคมแบบมีคนที่เขาคนรักเอลินหรือไม่มีใครมาแกล้งเอลินปกป้องว่าใครจะมาแกล้งเอลินฉันก็จะอยู่ข้างๆเธอซึ่งมันเหมือนกับว่าสิ่งเนี่ยมันไม่เคยเกิดกับเอลินมาก่อนเลยไม่เคยมีใครมาปกป้องเอลินแบบนี้เอลินรู้สึกว่าใจมันวูบหวามเอเลี่ยนคนนี้มันก็มีหัวใจขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเลยถามว่าเอเลี่ยนมีหัวใจได้ไหมนะฮะซึ่งลูน่าก็ทำพื้นที่ตรงนั้นให้มันสว่างมากๆหมายความว่าเขาก็อ้าแขนโอบรับในความเป็นเอลินได้อย่างเต็มเปี่ยมมากๆมันทำให้เอลินรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยมีใครใจดีกับเขาได้ขนาดนี้แถมยังมันจิ้มนิ้วแล้วบอกด้วยว่าพระจันทร์มันก็มีหลุมมีบ่อนะลูน่าแบบพระจันทร์นะพระจันทร์มันก็มีหลุมมีบ่อมันคงจะมีสักหลุมนึงแหละให้เอเลี่ยนหลบพักได้คือแบบน่ารักก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่พลังงานบวกดีนะครับสองคนนี้นะฮะเราชอบความเป็นเอลินในหลายๆอย่างนะเป็นตัวละครที่พอเขาอยู่กับความเป็นตรรกะมากๆครับโลจิกสูงมากมีความเป็นเหตุเป็นผลสูงแล้วไม่ได้เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวเยอะในเรื่องของการให้ความปรึกษาให้คำปรึกษาคนอื่นมันเลยกลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะดีมากๆในการที่เป็นเหมือนการให้โค้ดคำที่สอนตัวละครตัวอื่นแล้วรู้สึกว่าชอบมากจริงๆเขาเป็นหมอดูได้เลยนะคำคมขนาดนี้แต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันทำให้เขาเอาเป็นตัวละครที่แทนการเอาอารมณ์ความรักความรู้สึกออกไปแล้วใส่เหตุผลเข้ามาแล้วเราจะได้คำตอบที่เด็ดๆแล้วทำให้เป็นการเตือนสติตัวละครซึ่งมันเตือนสติตัวขององศาหลายครั้งมากแต่องศาก็เหมือนจะรู้ตัวแต่ก็ไม่รู้ตัวสักทีนะฮะซึ่งเราชอบว่าความเป็นเอลินตรงนี้เราชอบในคาแรคเตอร์ที่ใส่หมอนี้มันทำให้เรื่องมันมีความแบบมันมีคนที่คิดต่างนะมันมีคนที่คิดด้วยเหตุผลอยู่นะจะเลือกแบบไหนแม้เขาจะไม่ได้ใช้ใจคิดหรอกแต่เหตุผลที่เขาพูดก็น่าฟังนะถ้ามันเอาไปบาลานซ์กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อไปได้แล้วว่าตรงนี้น่าสนใจโอเคก็ถือว่าประมาณนี้ EP นี้นะครับผมรู้สึกว่าก็ท้อแท้กับองศาเหลือเกินนะครับผมต้องรอดูแล้วแหละว่าจะเจออะไรต่อไป EP หน้ารู้ความจริงแล้วนะฮะแต่ EP หน้าสงกรานต์วันหยุดไม่แน่ใจว่าเขาจะหยุดหรือเปล่านะหรืองดหรือเปล่านะฮะถ้างดก็คงเจอกันหลังสงกรานต์นะฮะผมก็หวังว่าขอให้ทุกคนแฮปปี้สงกรานต์ละกันนะครับอวยพรไว้ก่อนเลยเผื่อไม่ได้เจอกันอาทิตย์หน้านะครับผมขอมีความสุขละกันกับช่วงวันหยุดยาวแบบนี้พี่แฮมก็จะไปทำเลสิกเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะวีคหน้าเจอกันก็อาจจะใส่แว่นกันแดดมารีแอคชั่นนะก็ขอโทษด้วยละกันโอเคครับก็ประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย